หลายคนอาจคิดว่าเครื่องบินที่เร็วที่สุดในโลกต้องเป็นเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมีเครื่องบินคุณปู่สุดเก๋าที่ถึงแม้ผ่านมาเกือบ60 ปีแล้วก็ยังไม่มีลำไหนที่เร็วและบินสูงได้เท่าและนี่คือ SR-71 Blackbird เครื่องบินสอดแนมที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1966 และบินได้เร็วกว่า 3.2 มัคหรือกว่า 3,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและไต่ความสูงได้ถึง 85,000 ฟุตขณะที่เครื่องบินรบยุคใหม่อย่าง F-22 Raptor เร็วสุดเพียง 2.25 มัคและไต่ความสูงราว 65,000 ฟุตเท่านั้นในภารกิจจริงๆ SR-71 เคยถูกวิสัยและยิงกว่า 4,000 ลูกแต่ไม่เคยโดนเลยแม้แต่ครั้งเดียวเพราะทุกครั้งที่ถูกล็อกเป้านักบินแค่ดันคันเร่งแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเหมือนหยุดนิ่งจนถูกขนานนามว่าเป็นเครื่องบินที่ไม่มีวันถูกยิงตกในสนามรบแต่แม้จะเป็นตำนานที่ไม่มีใครล้มได้ SR-71 ก็ถูกปลดประจำการเพราะต้นทุนสูงมหาศาลต้องซ่อมบำรุงซับซ้อนและในยุคต่อมาดาวเทียมสอดแนมรวมถึงเครื่องU-2รุ่นใหม่ก็สามารถทำงานแทนได้ในราคาถูกกว่าและเสี่ยงน้อยกว่า